สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับคณิตสอนบล็อกนะครับวันนี้เราเดินไปเจอน้ำตกจำลองนะครับไม่ใช่น้ำตกของจริงแต่พวกต้นไม้หรือเป็นน้ำก็ของจริงหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นบ่อก็เป็นบ่อจำลองครับมีท่อน้ำสีฟ้าเป็นท่อน้ำฝั่งนี้ด้วยครับอันนี้ก็จะเป็นโซนน้ำตกทำเป็นชั้นๆนะครับเอาอิฐมาก่อเอาหินของจริงนะครับแล้วก็เอาปูนมาปิดทำเป็นชั้นโซนนี้ก็จะเป็นบ่อทำเป็นบ่อไปนี่เป็นท่อระบายน้ำต้องขอบอกว่านี้เป็นน้ำตกจำลองครับไม่น้ำตกของจริงแต่ก็เหมือนของจริงมากเลยนะครับอันนี้เราก็มาแวะดูถ่ายเก็บไว้ดูครับบรรยากาศดีมากเลยครับร่มรื่นเหมือนบรรยากาศน้ำตกของจริงเลยครับนี่เราก็ดูไปเรื่อยๆครับดูไปอันนี้จะเป็นต้นไม้นี่ต้นไม้ของจริงต้นไม้รอบๆในของจริงครับมีหญ้ามีต้นไม้ก็คือระบบการทำงานก็คือน้ำก็จะดูดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะวนอยู่อย่างนี้ครับถ้าเราปิดสวิตช์มันก็จะดับถ้าเราเปิดมันก็จะเป็นเหมือนน้ำตกเราจะเปิดไว้อันนี้เราพอดีเราเดินผ่านมาก็เลยมาเห็นเลยมาดูเข้าไปดูใกล้ๆเลยครับอันนี้เป็นน้ำตกไหลลงมา ของจริงนะครับไม่ใช่ของปลอมน้ำตกต้นไม้นี่ของจริงหมดแต่หินก็หินของจริงเราก็เอาปูนมาก่อให้เป็นชั้นๆครับแล้วก็ต่อท่อให้มันดูดขึ้นไป ข้างบนเป็นน้ำไหลเวียนกันนะครับก็คือสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้ครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ